ดีค่ะพวกเรามาจากกลุ่ม4นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของการเรียกชื่อพายุหมุนเขตร้อนนะคะการเรียกชื่อพายุหมุนเขตร้อนนะคะก็จะแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือจะเรียกตามบริเวณที่เกิดนะคะส่วนประเภทที่2ก็คือจะเรียกตามภาษาท้องถิ่นค่ะนะคะพายุเฮอริเคนค่ะจะเกิดที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะส่วน2พายุใต้ฝุ่นนะคะก็จะเกิดที่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือค่ะ3พายุไซโคลนนะคะจะเกิดที่มหาสมุทรอินเดียค่ะและ4พายุทอร์นาโดนะคะก็จะพบมากในบริเวณที่ราบของสหรัฐอเมริกานะคะแบบที่2นะคะพายุที่เรียกตามภาษาท้องถิ่นนะคะและจะมีเยอะมากจะยกตัวอย่างนะคะก็คือที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นก็จะมีชื่อว่าพายุแทมบินที่กัมพูชาจะเรียกว่าพายุดอมเลยที่ฟิลิปปินส์จะเรียกว่าพายุทุเรียนค่ะที่มาเก๊าเรียกว่าพายุจันจูที่ไทยเรียกว่าพายุพักพิรุณค่ะก็สำหรับพายุทอร์นาโดนะคะพายุทอร์นาโดจะมีความรุนแรงมากกว่าหน้าเล่นน้ำค่ะส่วนในการเกิดพายุทอร์นาโดนั้นจะเกิดจากลมร้อนและลมเย็นมาเจอกันค่ะทำให้เกิดเป็นลมหมุนเมื่อลมหมุนอยู่ในระดับที่ไม่คงที่นะคะก็จะทำให้ปลายข้างหนึ่งลงมาแตะพื้นค่ะทำให้เกิดพายุทอร์นาโดได้ค่ะหน้าเล่นน้ำนะคะก็จะเกิดจากมวลอากาศเย็นนะคะเคลื่อนผ่านเหนือผิวน้ำที่อุ่นกว่านะคะโดยบริเวณใกล้ๆผิวน้ำเนี่ยจะมีความชื้นสูงค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีลมพัดนะคะฝนที่เกิดขึ้นนะคะก็คืออากาศที่อยู่ติดกับพื้นน้ำเนี่ยค่ะซึ่งฝนในบางบริเวณเนี่ยค่ะก็จะยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็รุนแรงทำให้อากาศที่อยู่ภายนอกเนี่ยเข้ามาแทนที่ค่ะจากนั้นจึงพุ่งเป็นเกลียวน้ำขึ้นไปค่ะพายุทอร์นาโดและนักเล่นน้ำต่างกันยังไงนะคะพายุทอร์นาโดจะเกิดจากข้างบนลงข้างล่างค่ะส่วนนักเล่นน้ำจะเกิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะNung makita ko na ang tubig lumalaki ba, sabi ko parang iba ito ko sabi ko, Mrs., yung mga bata, automatic umalis na kayo. May ang bilis ng tubig ba? From roof to roof as they tried to scramble for the lines. While we're standing here right now, you can smell dead bodies that are still buried somewhere around. Yesterday, when we were here visiting the site for the first time, walking along the river, you could see the people just clinging on to maybe the only possessions that they had been able to salvage from this disaster. And to see them taking such care of their last remaining possessions was very humbling.นี่นะคะก็จบลงไปแล้วกับการเรียกชื่อพายุแล้วก็ความแตกต่างระหว่างทอร์นาโดกับนักเล่นน้ำนะคะเพื่อนคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ